ประเทศไทยเนี่ยมีผู้สูงอายุจำนวนทั้งสิ้น 9.6 ล้านคนนะคะถ้านับถอยหลังไปนะคะแล้วก็จากนี้ไปนี่ไม่เกินปี 2568 นี่ประเทศไทยเราจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์นะคะก็คือกระทรวงสาธารณสุขเราเนี่ยได้คาดคะเนว่านะคะณ ปี 68 เนี่ยผู้สูงอายุจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็น 14.4 ล้านคนหรือไม่ก็คือเพิ่มขึ้น 20% ของประชากรนะคะก็คือประชากร100 คนจะมีผู้สูงอายุอยู่ที่ประมาณ20 คนนะคะอันนี้เราก็มาดูพศดูนะคะว่าเขาแบ่งตามเรทอายุให้เนาะปี 53 เนี่ยจำนวนประชากรเท่านี้นะคะเด็กอายุ 0-14 ก็เท่านี้คนนะคะก็ลองไล่มาดูสุดท้าย 60 ปีขึ้นไปอยู่ที่ 11.7 ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะพอปี 58 ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะเพิ่มขึ้นมาอีกเห็นไหมคะเลขแดงๆข้างหลังเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 13.8 นะคะปี 63 นี่เขาบอกว่า 16%ปี 68 นะคะ 2,568 เนี่ยประชากรเราเกิดอยู่ที่ประมาณ 72 ล้านคนกลุ่มพวกนี้รู้สึกน้อยลงไหมคะเนี่ยพอมาดู 0-14 จะเหลือแค่ 10 จะเหลือแค่ 18 แล้วช่วงวัยทำงาน 15-69 ก็จะประมาณ 62 ล้านคนนะคะก็ประมาณ 62% นะคะเป็นเยอะเป็นหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผู้สูงอายุจะประมาณ 20% ของประชากรก็คือปี 68 เนี่ยจะมีผู้สูงอายุแบบเต็มประเทศเลยค่ะนะคะเราก็จะถอยเราก็ทุกคนก็อาจจะไปอยู่ตรงนั้นกันนะคะถามว่าไปไหนพวกเราก็ไปตรงนั้นแล้วกันนะคะไปจอดป้ายตรงที่ว่า 68 นะคะปี 68 อันนี้ก็เป็นภาพพีระมิดนะคะที่จะให้เห็นแต่ก่อนปี 13 นี้นะคะจะมีฐานข้างล่างนี่ค่อนข้างจะใหญ่ใช่ไหมคะจะเป็นพวกวัยทำงานจะเป็นวัยเด็กค่อนข้างเยอะแล้วผู้สูงอายุจะน้อยใช่ไหมคะในแต่ก่อนนะปี 13 ปี 33 ก็เริ่มอ้วนออกเพราะว่าคนอายุยืนขึ้นวัยทำงานก็จะเยอะขึ้นก็จะอ้วนออกนะคะก็จะพอปี 57 เนี่ยสังเกตเลยปลายพีระมิดที่เคยแหลมปิ้นจะเริ่มป้านๆออกเพราะว่าจะมีคนที่มีอายุมากขึ้นแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่แต่เป็นผู้ที่ไม่สามารถทำงานอะไรได้นะคะเป็นผู้สูงอายุที่ต้องดูแลนะคะนี่คือพีระมิดที่เราจะเห็นมันจะเป็นประมาณนี้นะคะต่อไปก็สิทธิของผู้สูงอายุตามรัฐธรรมนูญนะคะควรจะมีอะไรบ้างอันนี้เป็นรัฐธรรมนูญของปี 2550 นะคะรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดที่ใช้ในการดูแลปกครองประเทศนะคะรัฐธรรมนูญของพุทธศักราช 2550 นะคะก็มีมาตรานะคะที่เกี่ยวข้องกับและก็ครอบคลุมถึงภารกิจในการดูแลพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุประกอบด้วยนะคะอันนี้จะเป็นเนื้อหาซึ่งมันเป็นวิชาการเนาะเราก็ถือว่ารู้ไว้ก่อนก็แล้วกันว่าตามนโยบายของรัฐธรรมนูญนี้เขามีเรื่องนี้บรรจุอยู่นะคะไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็มีว่า70 ปีไม่มีคิวอะไรขึ้นมาไม่ใช่เลยค่ะมันไม่ใช่ที่เรื่องนี้คือรัฐบาลที่เขาต้องคิดว่าเด็กควรจะมีสิทธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้สูงอายุก็จะมีมาตราออกมานะคะแนวนโยบายพื้นฐานของรัฐบาลนะคะได้ระบุไว้ว่าให้รัฐบาลดำเนินการตามนโยบายด้านสังคมและเศรษฐกิจไว้2มาตราคือ1มาตรา 80 วงเล็บ 1เขาบอกไว้ว่ารัฐต้องสงเคราะห์และจัดสวัสดิการให้แก่ผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและสามารถพึ่งตนเองได้ค่ะมันก็จะไปล้อกับกิจกรรมที่เขาจะจัดนะคะอีกมาตราหนึ่งก็คือมาตราที่ 84 วงเล็บ 4รัฐบาลต้องจัดให้มีการออมเพื่อดำรงชีวิตในยามชราในการชราภาพแล้วก็แก่ประชาชนและก็เจ้าหน้าที่อันนี้เราก็จะเห็นกองทุนออมในหมู่บ้านนะคะที่เขามีในผู้สูงอายุแล้วก็สิทธิของผู้สูงอายุตามกฎหมายนะคะที่ควรจะได้สิทธิในการรับบริการสาธารณสุขและสวัสดิการรัฐนะคะมีอยู่ในมาตราที่ 53 ระบุไว้ว่าบุคคลซึ่งมีอายุเกิน 60 ปีบริบูรณ์เนี่ยจะมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพไม่มีและก็มีสิทธิในการรับสวัสดิการและอำนวยความสะดวกอันเป็นสาธารณะอย่างสมศักดิ์ศรีและความช่วยเหลือที่เหมาะสมจากรัฐอันนี้เขาก็จะมีระบุไว้แล้วก็สิทธิอีกอย่างหนึ่งก็คือสิทธิในกระบวนการยุติธรรมในมาตราที่ 40 วงเล็บ 6ระบุไว้ว่าผู้สูงอายุย่อมเป็นผู้มีสิทธินะคะในการรับการคุ้มครองในการดำเนินกระบวนการพิจารณาทางคดีและ
อย่างเหมาะสมและย่อมมีสิทธิในการปฏิบัติได้อย่างเหมาะสมที่เกี่ยวกับคดีทางที่เกี่ยวข้องทางเพศนะคะที่บอกว่าการถูกกระทำชำเราในเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะมันจะมีไว้อันนี้ก็เป็นข้อบังคับนะคะที่ออกมาในเดือนวันที่ 1 มกราคม 2546 นะคะเป็นผู้ให้บุคคลที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปและมีสัญชาติไทยได้มีสิทธิได้รับการคุ้มครองส่งเสริมสนับสนุนในด้านต่างๆตามมาตรา 11 มีดังนี้นะคะจะมีอยู่ 13 ข้อนะคะตัวนี้ซึ่งผู้สูงอายุต้องมีเดี๋ยวดิฉันไล่ให้ฟังคร่าวๆนะคะอันนี้คือพระราชบัญญัติของผู้สูงอายุที่เขาควรจะได้นะคะมีทั้งหมด 13 ข้อ 1. บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขที่จัดไว้โดยให้ความสะดวกรวดเร็วแก่ผู้สูงอายุในกรณีพิเศษข้อที่ 2. การศึกษาศาสนาและก็ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตข้อที่ 3. การประกอบอาชีพหรือฝึกอาชีพที่เหมาะสมจะมีอยู่ 13 ข้อนะคะข้อที่ 4. พัฒนาตนเองนะคะมีพระราชบัญญัติบอกว่าพัฒนาตนเองและการมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมการรวมกลุ่มและก็เครือข่ายในชุมชนเป็นเหมือนชมรมอย่างนี้ค่ะข้อที่ 5. มีความสะดวกและความปลอดภัยโดยตรงแก่ผู้สูงอายุในอาคารสถานที่ยานพาหนะหรือบริการสาธารณสุขอื่นข้อที่ 6. ช่วยเหลือด้านค่าโดยสารพาหนะตามความเหมาะสมมีอยู่นอกผู้สูงอายุที่เขาบอกว่าค่ารถครึ่งนึงค่ารถฟรีอะไรอย่างใช่ไหมคะรถไฟใช่ไหมไม่เคยได้นั่งสักทีแต่มันมีอยู่เคยเห็นเขาพูดอยู่นะเราก็ยังไม่เคยจะพอใจบริการการช่วยเหลือด้านค่าโดยสารการยกเว้นการเข้าชมสถานที่ของรัฐการช่วยเหลือผู้สูงอายุซึ่งได้รับอันตรายจากการถูกทารุณกรรมหรือผู้ที่แสวงหาผลประโยชน์นะคะโดยไม่ชอบธรรมนะคะข้อที่ 9 การให้คำแนะนำปรึกษาในการดำเนินการอื่นๆเกี่ยวข้องกับทางคดีนะคะการแก้ไขปัญหาของครอบครัวการจัดที่พักอาหารเครื่องนุ่งห่มให้ตามความจำเป็นแล้วก็อย่างทั่วถึงการจ่ายเบี้ยค่ายังชีพอันนี้ก็ได้ทั่วประเทศเนาะเขาคิดตามเกณฑ์อายุใช่ไหมคะค่ะ60 ปี70 ปีจะมีเหลไปเนาะทุกคนสัมผัสได้อันนี้เพราะว่าท้องถิ่นเขาเอาไปทำแล้วเราก็จะรู้ว่าในครอบครัวเราจะได้รับถ้ามีผู้สูงอายุข้อ 12 มีการส่งข้อการจัดงานศพตามประเพณีรู้สึกถ้าไม่มีญาติอะไรนี้เขาจะมีช่องทางให้อยู่เนาะหรือถ้าไม่มีญาติเดี๋ยวนี้ต้องตกเกณฑ์ถึงจะได้ 2,000 อะไรนะคะต้องตกเกณฑ์ต้องตกเกณฑ์จปทด้วยเขาจะมีหลักเกณฑ์อยู่เคยเห็นอยู่ก็ประมาณ 2,000 บาทแต่ก็ต้องกรอกรายละเอียดส่งเนาะค่ะแต่ญาติส่วนมากบางคนก็ไม่ได้ทำให้ยกเว้นคนที่ไม่มีที่พึ่งจริงชุมชนจะเป็นคนดูแลเท่าที่ดิฉันรู้นะคะจะเป็นแบบนั้นข้อ 13การอื่นๆนะคะที่เป็นคณะกรรมการที่กล่าวกำหนดไว้นะคะก็จะได้รับตามพระราชบัญญัติอันนี้ก็คือ13ข้อคร่าวๆในพระราชบัญญัติของผู้สูงอายุที่ออกเมื่อปี 2546 นะคะค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ส่วนมากมันจะอยู่ในนโยบายของแต่ละกระทรวงเขาดูแลนะคะจากที่เราศึกษามานะคะต่อไปก็เป็นบทบาทจริยธรรมของผู้ดูแลบทบาทเรานะคะควรจะมีอะไรบ้างเนาะอันนี้มาถึงเรื่องของพวกเราแล้วเมื่อกี้ก็เป็นสิทธิของผู้สูงอายุที่ควรมีนะคะจริยธรรมเนาะดิฉันก็ไปหาคนมาเนาะให้หนังสือคนมาอยากให้ทุกคนมาเรียนรู้ร่วมกันก็คือจริยธรรมนี่ก็จะมีอยู่ประมาณ3ประการเนาะอันดับแรกก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจมีเหตุผลที่ถูกต้องที่ดีงามนะคะอันดับต่อมาก็คือด้านความรู้สึกด้านจิตใจก็ต้องเป็นคนที่มีจริยธรรมมีคุณธรรมแล้วก็ด้านการประพฤติแล้วก็การแสดงออกอันนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกว่าคนที่จะเป็นแคร์กิฟเวอร์ได้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีจิตใจแบบทั้งจิตใจดีด้วยแล้วก็ต้องแสดงออกที่ดีด้วยนะคะข้อความประพฤติแล้วว่าผู้ที่มีจิตใจในสะอาดบริสุทธิ์เสียสละแล้วก็มีความประพฤติที่ดีงามนะคะแล้วก็บทบาทหน้าที่เนาะที่นั้นก็จากที่ทำงานมาแล้วก็อยากสรุปให้ฟังก็คือแคร์กิฟเวอร์นี่นะคะดูแล้วนะคะจะเป็นผู้ให้นะคะบอกไว้ก่อนคุณสมบัติของแคร์กิฟเวอร์ก็คือต้องเป็นผู้ที่มีต้องเป็นผู้ให้ที่อยู่ในใจเสมอนะคะถึงจะสามารถหยิบยื่นให้คนอื่นได้จากการที่เราว่าให้อะไรบ้างถ้ามันเป็นแคร์กิฟเวอร์อันดับแรกคือการให้การดูแลนะคะให้การดูแลให้การช่วยเหลือ
ให้การประคับประคองให้การสนับสนุนและที่สามก็คือต้องเป็นผู้ประสานงานเชื่อมโยงนะคะอย่างที่ฉันเองที่ทำงานอยู่ก็จะได้แคร์กิเวอร์เนี่ยเป็นตัวประสานเป็นตัวเชื่อมระหว่างคนไข้กับญาติเขากับคนไข้มาหาเราเดี๋ยวนี้แคร์กิเวอร์ที่ฉัน7-8 คนเนี่ยเวลามาสำนักงานจะรู้จักกันหมดค่ะเพราะว่าต้องมาเอาเซตมาเตรียมเซตมาเอาอุปกรณ์คุณหมอฟ้าคุณหมอจุ๊เขาจะรู้จักกันนะคะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ได้จากการกระทำของเรานะคะที่เราทำงานร่วมกันแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งก็คือคุณสมบัติผู้ที่จะเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุได้เนี่ยหรือเป็นผู้ให้ได้เนี่ยต้องประกอบด้วยนะคะ1ต้องมีความรับผิดชอบเนาะรับผิดชอบต่อหน้าที่มีความซื่อสัตย์มีความกตัญญูกตเวทีความมีระเบียบวินัยนะคะความเสียสละอุตสาหะแล้วก็มีความเมตตานะคะอยากที่จะดูแลคนอื่นอยากหยิบยื่นให้คนอื่นนะคะจริยธรรมในผู้สูงอายุนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยต้องมีความตระหนักถึงคุณค่าของความเป็นผู้สูงอายุถ้าบางคนบอกว่าแก่ไปก็ตายไปแค่นั้นก็เราก็จะแก่เหมือนกันก็คือไม่คิดถึงคุณค่าปูชนียบุคคลตรงนั้นก็ยากนะคะคำว่ามีความตระหนักนี่ก็คืออย่างน้อยๆก็เห็นคุณค่าไม่ใช่น้อยๆสิดิฉันคิดว่าผู้สูงอายุเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่เราเนี่ยแต่ก่อนก็เป็นหนุ่มสาวเหมือนเราเนาะแก่มาท่านมีประสบการณ์มีอะไรตั้งหลายอย่างนะคะที่ควรจะดูแลบางทีก็อัลไซเมอร์ไปบางคนก็มองเป็นว่าพอไปดูก็ทำใจไม่ได้นะคะก็ไม่ได้นะคะอันดับแรกเราต้องรู้คุณค่าของว่าสูงอายุแบบมีคุณค่านะคะอย่างน้อยท่านก็เป็นปูชนียบุคคลของเราในใจเรานะคะข้อที่2การปฏิบัติดูแลผู้สูงอายุเนี่ยโดยใช้หลักธรรมประจำใจบอกตรงๆนะคะว่าผู้สูงอายุจะเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่งถ้าเราไม่มีจิตใจเอื้อเฟื้อแล้วไม่มีความเป็นธรรมไม่มีคุณธรรมเนี่ยเราจะทำไม่ได้นะคะเนาะข้อที่3การศึกษาหาความรู้รักศรัทธาในอาชีพแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของจรรยาบรรณของวิชาชีพเนาะอันนี้สามารถใช้กับคนด้วยได้ทั่วไปนะคะถ้าเราไม่มีความรักว่าเราเหมือนที่ฉันเองแต่ก่อนสอบได้ครูนะคะแต่จับพัดจับถูมาพ่อแม่บอกว่าเรียนอันนี้แหละค่ะตอนแรกก็ไม่ชอบนะคะไม่ชอบมากๆเลยคิดว่าคงเรียนไม่ไหวนะคะเรียนไม่ไหวก็ใจไม่ชอบแต่ด้วยความที่ว่าหลายคนรวมความเห็นว่าควรจะเรียนอันนี้แหละนะคะทุกวันนี้ก็ต้องมาเป็นพยาบาลแล้วก็ทำงานแบบดิฉันคิดว่าคนเราคงไม่ได้ทำในสิ่งที่ชอบที่รักเสมอไปแต่เราก็สามารถที่จะทำในสิ่งที่เราคือคนเรามันไม่ใช่ต้องทำในสิ่งที่ชอบเนาะนะคะแต่เราก็สามารถที่จะรักในสิ่งที่เราทำได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลการดำเนินงานนะคะของตำบลห้วยเหนือซึ่งดิฉันเป็นผู้ช่วยขับเคลื่อนแล้วก็เป็นคนดูแลนะคะอยากเอามาให้ทุกท่านได้เห็นแล้วก็เรียนรู้นะคะว่าแคร์กิเวอร์ที่ทำงานกับดิฉันมาตลอดทั้งปีเนื่องจากปี59เนี่ยตำบลห้วยเหนือได้รับนำร่องในหนึ่งตำบลใน1อำเภอเขาเลือกห้วยเหนือเป็นตัวนำร่องนะคะก็อยากเอากิจกรรมมาให้ดูว่าเราดำเนินการได้แบบไหนเนาะครั้งแรกเลยดิฉันเองนะคะได้ไปอบรมเกี่ยวกับแคร์แมเนเจอร์คือผู้ดูแลควบคุมกำกับนะคะผู้ดูแลเกี่ยวกับดูแลแคร์กิเวอร์เนี่ยค่ะไปอบรมอยู่ที่อุบลนะคะช่วงเดือนเมษายนปี59นะคะได้ไปอบรมมาในหลักสูตรนี้นะคะแล้วก็ต่อมากระบวนการต่อมาก็คัดเลือกหาคนอยู่ในพื้นที่5 คนเพื่อไปอบรมที่วสสที่ดิฉันพูดเมื่อเช้านะคะหายากมากก็เลยได้ข้าราชการบำนาญมา2 ท่านเป็นน้องอยู่ในชุมชนอีก2 ท่านรวมเป็น5 ท่านไปอบรมเนี่ยตั้งแต่วันที่21 ถึง 25 ธันวาคม ปี 58ช่วงนั้นนะคะเป็นนโยบายออกมานะคะเขาให้ไปอบรมต้องแพ็คกระเป๋าไปนอนอยู่ที่วิทยาการสาธารณสุขนะคะรุ่นคุณแม่เมื่อเช้านะคะอันนี้คือบรรยากาศการอบรมมีการฝึกภาคปฏิบัติมีการปั๊มหัวใจจากหุ่นนะคะพอรุ่นที่2อันนี้เป็นการฝึกงานของเขานะคะอันนี้เป็นรุ่นแรกนะคะอันนี้รุ่นที่2ก็จัดอบรมที่โรงพยาบาลศรีสะเกษนะคะก็ส่งไปทั้งหมด4 คนนะคะก็ไปอบรมช่วงวันที่21 ถึง 25 เมษายน 2559นะคะเดือนเมษายนที่ผ่านมาอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษอันนี้ก็ผลพวงอีกอย่างหนึ่งที่ทีมนี้เขาได้มาก็คือทางโรงพยาบาลแจ้งมาว่าต้องการอบรมแคร์กิเวอร์เพื่อดูแลผู้สูงอายุเพื่อดูแลผู้
ป่วยที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเขาจัดโดยศูนย์โรงพยาบาลศูนย์มะเร็งนะคะจากอันนี้เขาขอให้แคร์กิฟเวอร์ไปเรียนรู้นะคะดิฉันก็ให้ไปอบรมนะคะเป็นการเพิ่มเติมเพราะว่าเวลามีกิจกรรมนี้เขาก็จะบอกว่ามีแคร์กิฟเวอร์ที่ผ่านการอบรมแล้วหรือยังนะคะอันนี้ก็เป็นผลพวงอย่างหนึ่งที่ได้ไปนะคะที่น้องเข้าไปอบรมอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศหลังจากกลับมาอันนี้บรรยากาศการฝึกงานนะคะแคร์กิฟเวอร์เราก็จะมาเรียนรู้การฝึกงานที่นี่การวัดไข้การวัดความดันนะคะการตัดไหมการล้างแผลนะคะก็จะมีให้ที่หน่วยบริการนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดิฉันเองกลับมาเสร็จก็ต้องมีการประชุมกันเพื่อที่จะดูแลคนไข้เพราะว่าคนไข้ที่พวกท่านจะไปดูแลดิฉันขอบอกเลยนะไม่ใช่ทั้งตำบลเด้อไม่ต้องไปกังวลมาก เดี๋ยวจะมีผู้จัดการคือผอ.รพสต.หรือไม่ก็น้องที่รับผิดชอบก็จะมีประมาณ30-40 คนนี่แหละค่ะเราไม่ต้องไปคิดยากอุ้ยคุณหมอแปลวบางชั้นบางรายหรือจะไปเบิ่งจังไงไหววันนี้ไปเบิ่งเบิร์ดค่ะเดี๋ยวเข้ากันตอนแรกน้องก็จะท้อวันตำบลห้วยเหนือตั้งเยอะจะไปดูกันยังไงนะคะจะเป็นคนไข้ติดบ้านติดเตียงเขาจะมีการประเมินด้วยว่าคนไข้กลุ่มนี้ทำกิจวัตรประจำวันได้มากน้อยแค่ไหนตอนนี้คุณหมอที่รพสต.จะมีข้อมูลแล้วเหมือนที่ฉันก็มีแล้วนะคะคนไข้กลุ่มนี้แหละค่ะที่ท่านต้องไปดูแลนะคะไม่ใช่พาไปดูทั้งหมดส่วนผู้สูงอายุที่เขาเดินเหินได้ไปวัดไปวาได้ไปนู่นมานี่กับลูกเขาได้ไม่ใช่เป้าเรานะคะไม่ใช่เป้าหมายเราจะเป็นคนไข้ที่มีการประเมินค่า ADL ค่าทำกิจวัตรประจำวันเนี่ยที่ค่อนข้างจะไม่ได้เต็มที่นะคะเขาก็จะมีเกณฑ์เขาอยู่เขาก็จะมีรายชื่อเขาไว้นะคะดิฉันพอประชุมมาเสร็จดิฉันต้องเชิญทางท้องถิ่นมาประชุมด้วยนะคะท้องถิ่นเป็นน้องที่อยู่งานสาธารณสุขอยู่ที่ท้องถิ่นอยู่ที่เทศบาลมาประชุมคุยกันนะคะก็มีการประชุมแคร์กิฟเวอร์เราเนี่ยหลายครั้งหลายทางนะคะหลายอย่างเอามาเรียนรู้ร่วมกันก่อนที่ท่านจะทำงานเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าแคร์แมเนเจอร์เหมือนตัวดิฉันแต่แล้วเราพสตเนี่ยค่ะเขาก็จะรู้เลยว่าแคร์กิฟเวอร์เขามีกี่คนเขาก็จะเรียกมาคุยกันแล้วว่าตัวคนไข้มาหรือยังแล้วก็ก่อนที่จะวางแผนได้ต้องพาแคร์กิฟเวอร์เราไปเยี่ยมคนไข้ด้วยกันมี30 คนก็ต้องไปเยี่ยมถ่ายรูปมาวางแผนว่าจะดูยังไงนะคะคุณยายคนนี้ต้องไปดูทุกวันพุธคุณยายคนนี้ต้องเข้าไปดูทุกวันนะจากปัญหาแบบนี้เราก็จะมาออกแบบกันตามตารางบางคนก็อาจจะบอกว่าบ้านฉันใกล้ยายแดงขอรับยายแดงได้ไหมก็รับได้นะคะอันนี้ก็คือจะพยายามทำให้มันไม่รบกวนชีวิตมากนะนะคะไม่ใช่ว่าตื่นเช้ามาไปกับเลือกแค่กิฟเวอร์ไม่เห็นเปียกกูอยู่บ้านเขาเอาไปแล้วกลับไปอยู่กับคุณหมอก็ต้องไม่ได้นะลูกก็ต้องไปโรงเรียนเนาะลูกก็ไปโรงเรียนสามีที่บ้านก็ต้องกินข้าวเนาะนะคะมันไม่ใช่จะไปรบกวนชีวิตประจำวันขนาดนั้นแคร์กิฟเวอร์ดิฉันรู้สึกจะไม่มีสาวโสดสักคนนะคะมีครอบครัวทุกคนนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นการมาประชุมกันทุกเดือนนะคะหลังจากสิ้นเดือนจะมีการมาสรุปงานกันแล้วก็จะประชุมแล้วก็จะวางแผนว่าเดือนหน้าเนี่ยคนไข้เรามีทั้งหมดเท่านี้คนบางคนเนี่ยดูแล้วแกดีขึ้นคุณยายคนนี้เราวนไปเยี่ยมนะเราต้องไปคนไหนต่อคนไข้ห้วยเหนือเราเดี๋ยวจะให้ดูนะคะที่มีอยู่ดูแลตอนนี้อยู่ที่8 คนนะคะ8 คนในรอบ1 เดือนนะคะดูเคสแรกเลยตัวอย่างยายทองนะยายทองคือคุณยายตรงนี้นะคะคุณยายตัวเล็กๆเสื้อลายตรงนี้ค่ะเนี่ยคนนี้ค่ะปันใจนะคะยายทองนี่เป็นปัญหาเร่งด่วนของหน่วยงานเราเนื่องจากไปประเมินแล้วเป็นคนไข้ที่มีภาวะสมองเสื่อมแล้วก็อาศัยอยู่คนเดียวตามลำพังเสี่ยงหลายอย่างเสี่ยงการถูกกระทำชำเราเพราะว่าเห็นบอกบ้านก็อยู่ตรงที่เขาไปขายขยะกันนะที่ไปขายของเก่าตรงนั้นนะอันนี้ก็มาดูแล้วก็คือทุกวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ไปส่งข้าวเพราะว่าเขาไม่มีลูกหลานก็ดูแลกันไม่ได้เนาะก็เลยได้ไปดูแลนะคะก็มีแคร์กิฟเวอร์เข้าไปวันละ2 คนนะคะไปดูแลเรื่องความสะอาดที่หลับที่นอนให้นะคะอันนี้ก็บรรยากาศของยายทองนะคะตั้งแต่เราไปดูคุณยายจะดีขึ้นเยอะเลยนะคะบ้านหลังนี้ตอนนั้นฝนตกน้ำท่วมแล้วหน้าฝนก็ไปอยู่ศาลาแทนนะคะยายทองมีอดทนมากๆเลย96 ปีแล้วนะคะเนี่ยคุณหมอไปดูมาเป็นปีแล้วคุณยายดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะหน่วยงานหลายหน่วยงานก็มาช่วยอย่างอำเภอเมื่อกี้นะคะท่านนายอำเภอก็ได้มาเยี่ยมนะคะกับท่านคุณนายนะคะก็ได้มาเยี่ยมก็มีทางเทศบาลร่วมด้วยช่วยกันน้ำหมดน้ำอะไรเขาก็จะมาช่วยพอมีคนนั้นคนนี้ช่วยคุณยายก็เป็นเหมือนกับคุณภาพชีวิตจะดีขึ้นในหลายๆด้านนะคะอันนี้ก็สิ่งที่เราเห็นนะคะ
เคสต่อไปก็คือยายเขมายายเขมานี่ก็คือคนไข้เดินไม่ได้ใส่แพมเพิร์สนะคะแล้วก็แต่ก็สามารถใช้แขนทั้งสองข้างทำอาหารกินเองได้นะคะแต่ต้องมีคนจัดเตรียมให้ที่อยู่อาศัยเนี่ยพักอยู่กับเพื่อนบ้านดิฉันก็วางแผนอสม.เข้าไปวันละ1 คนไปช่วยเตรียมอุปกรณ์ให้เพื่อแบ่งเบาเจ้าของบ้านแต่ก่อนเจ้าของบ้านจะช่วยดูแลเจ้าของบ้านเขาก็ต้องไปขายไก่ขายอะไรแต่เช้าเขาไม่มีเวลาเขาเลยเวลาเราไปเนี่ยคนนี้นะคะเขาเป็นเจ้าของบ้านเสื้อลายตรงนี้ค่ะเขาก็บอกว่าอยากให้คุณหมอมาช่วยอะไรเขาก็บอกว่าอยากให้มาช่วยดูแลคุณยายช่วงภาคเช้าเพราะพวกดิฉันนี่ต้องรีบทำมาหากินตอนแรกก็เซ็ตไป2 วันครั้งหนึ่งช่วงหลังมานี้ช่วยไปเตรียมให้ทุกวันไปเตรียมน้ำเตรียมอะไรไว้ให้คุณยายก็จัดการเองได้แต่คุณยายเดินไม่ได้ก็มีแคร์กิเวอร์เข้าไปวันละ1 คนเพื่อช่วยทำกิจวัตรประจำวันอันนี้ก็คุณยายเขมานี่ก็อาศัยอยู่กับเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านก็แสนดีให้แกอยู่ด้วยนั่นเองนะก็โชคดีไปนะคะแต่ก็ทุกวันนี้ก็ยังต้องไปดูแลอยู่นะคะวันนั้นก็สสจ.นะคะสาธารณสุขจังหวัดไปเยี่ยมนะคะให้กำลังใจอันนี้ก็อีกเคสหนึ่งยายเขมาเสาตรงคนนี้ก็อยู่ในเขตเทศบาลนะคะตาบอดนะคะคุณยายคนนี้ตาบอดแต่ลูกหลานเขาอยู่ลูกหลานอยู่นะคะคนนี้ก็ดูแล้วจากปัญหาแล้วลูกหลานก็ช่วยดูแลได้อยู่ก็เหลือเป็นแค่ไปเยี่ยมแค่เดือนละครั้งสร้างเสริมกำลังใจก็จะมีคุณครูยายไป2 คนนะคะนี่คุณครูยาย2 คนนี้เป็นแคร์กิเวอร์ข้าราชการบำนาญคุณยายบอกว่าคุณยายสะดวกดูแบบสร้างเสริมกำลังใจเพราะว่าไปดูเตรียมน้ำเตรียมอะไรให้ไม่ได้ก็ไปเยี่ยมกำลังใจคุณยายก็วัดความดันได้นะคะแคร์กิเวอร์เราก็แบ่งกันทำตามความเหมาะสมนะคะอันนี้ก็เคสตัวอย่างนะคะคนนี้เป็นคนไข้ติดเตียงระยะเขาเรียกว่าระยะรุนแรงของชีวิตระยะสุดท้ายของชีวิตนะคะคนนี้คือใส่สายอาหารทางสายยางแล้วก็นอนแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยเขาเรียกว่าติดเตียงนะคะแต่2-3คุณยายคนนี้คือติดบ้านนะที่ดิฉันพูดมาเมื่อกี้เนี่ยสามารถคุยกับเราได้อะไรได้นี่คือติดบ้านแต่ต้องมีคนดูแลแต่ถ้าเป็นลักษณะเหมือนยายพัชรีคนนี้คุณหมอพูดชื่อได้นะคะเพราะว่าขออนุญาตเขาแล้วคุณยายคนนี้จะบ้านอยู่ตรงข้ามกับโรงพักนะคะโรงพักขุขันเนี่ยค่ะคุณยายพัชรีลูกเขาก็ขายของหน้าบ้านแต่คุณยายอยู่ในสภาพที่มีสายอาหารทางสายยางต้องให้พอเข้าไปดูครั้งแรกเลยเขาจะจ้างคนไว้อยู่แล้วเพราะว่าเขาก็มีกำลังพอจะจ้างได้เราก็ให้แคร์กิเวอร์เราเข้าไปเป็นบางวันทุกวันนี้ก็เข้าไปวันละคนก็ต้องเอาเซตทำแผนเซตอะไรให้เขาด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นภาพแคร์กิเวอร์เราไปให้อาหารทางสายยางไปช่วยดูแลนะคะเป็นการหยิบยื่นให้คนนี้ก็เป็นคนไข้ติดบ้านนะคะคุณยายอยู่ในซอยแถวมิตรสัมพันธ์ตรงกลางแถวซอยละม่อมนะคะตรงกลางนะคะคุณยายมิคนนี้นะคะคนนี้คนไข้เบาหวานแล้วก็ฉีดยาเองไม่ได้นะคะตอนนั้นสั่นมากมือสั่นก็จัดแคร์กิเวอร์เข้าไปให้เพื่อดูแลการฉีดยาเบาหวานให้แคร์กิเวอร์เนี่ยก็สอนเรื่องฉีดเบาหวานให้ฉีดยาเบาหวานแต่ทุกวันนี้คุณยายฟอกไตทางหน้าท้องลูกชายลาออกจากงานมาเขามาดูแลกันตอนนี้ก็เหลือแค่ไปเยี่ยมสร้างเสริมกำลังใจแค่เดือนละครั้งไปดูแลว่าคุณยายอย่างนู้นอย่างนี้ก็คือจากที่เราดูแลหนักๆแล้วก็คือสักพักหนึ่งก็จะมีแคร์กิเวอร์ตัวจริงคือลูกเต้าเขาต้องมาดูแลไม่ใช่ว่าจะมาโยนให้เราทั้งหมดเชื่อไหมในชุมชนเราเขาเรียกว่ามีทุนเดิมแต่ละครอบครัวมีลูกหลานเขาเรียกว่าแคร์กิเวอร์ติดตัวเขาจะมีอยู่แล้วค่ะเราเพียงแต่ไปตัวเชื่อมให้หน่อยนะคะบางทีก็ไปดูว่าคุณยายขาดอะไรเราจะมาเอาให้มาเชื่อมกับคุณหมอส่วนมากเขาจะมีคนดูแลเขาอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าสังคมเมืองใหญ่ๆจะไม่มีนะคะแบบนี้นะคะอันนี้คือในพื้นที่เราทุกวันนี้คุณยายคนนี้ถูกเยี่ยมแค่เดือนละครั้งโดยคุณแม่กลุ่มสร้างเสริมกำลังใจเป็นแคร์กิเวอร์อีกคนนะคะส่วนคนนี้นะคะเนี่ยลูกสาวนั่งอยู่ข้างหน้านะคะคุณยายเทียมสุทธิพันธ์นะคะคุณยายเนี่ยเดินเหินลำบากเนาะแล้วก็มีโรคประจำตัวเป็นโรคความดันแล้วก็ขาดยาด้วยที่สำคัญคุณยายชอบเป๊กทุกวันยังเป๊กอยู่ใช่ไหมเป๊กไม่ถอยดิลูกสาวนั่งอยู่ข้างหน้าทำยังไงก็แล้วแกก็แอบเป๊กแต่แกทุกวันนี้พาแกมารับยาได้ก็พาคุณแม่แคร์กิเวอร์ไปเยี่ยมแค่เดือนละครั้งนะคะเนี่ยคุณแม่2 คนเนี่ยก็ไปสร้างเสริมกำลังใจคุณยายไปให้เห็นหน้าเห็นตาเดือนละครั้งนะคะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศซึ่งดิฉันบอกว่า
หลังจากไปเยี่ยมคนไข้มาแล้วต้องมาวางแผนการดูแลดิฉันเองในนามผู้ดูแลก็ต้องไปนำเสนอ แผนการดูแลให้กับท้องถิ่นทราบนะคะอันนี้นั่นไม่ใช่หน้าที่พวกท่านหรอกค่ะเป็นหน้าที่ของผู้ดูแลของเรานะคะแต่เราต้องไปเห็นเคสด้วยกันคุณหมอก็จะนั่งเขียนเคสไม่ได้ว่ายายแดงต้องไปดูวันหนึ่ง2 ครั้ง 3 ครั้งไม่ได้นะถ้าคุณหมอไม่ไปคุณหมอเขาต้องไปแล้วมาวางแผนด้วยกันค่ะเอาลูกมาขึ้นไม่ใช่นี่ต้องไปเบิ้งแล้วจับมือจับเกลือนี่มือเรามีปัญหาอย่างแกต้องการอะไรอะไรเงี้ยค่ะต้องถามญาติเขาด้วยญาติอยากให้ช่วยอะไรไหมคะอันนี้คือใจความใหญ่เลยถ้าเขาบอกว่าคุณหมอบอกเป็นอย่างฉันกับเบิ้งแม่ได้ดีอยู่แต่ฉันอยากให้คุณหมอไม่เยี่ยมเรื่องละเทือนี่ละให้กำลังใจเราก็ได้แค่นี้ก็เหมือนเราให้แล้วนะคะเราไม่ต้องไปลงมือทำเยอะแต่เราไปเยี่ยมเขาแกมีเรื่องความดันหลับคุณหมออยากมาวัดสักเดือนละครั้งอย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็จะได้เป็นช่วยกันดูแลคนละไม้ละมือนะคะต้องถามเขาก่อนแต่ถ้าคนไข้ที่มีภาวะที่เป็นระยะสุดท้ายเหมือนยายพัชรีก็ต้องเยอะหน่อยนะคะอย่างนั้นก็ตามหน้างานไปนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ดิฉันเองนะคะเคยนำเสนอแผนนี้กับทีมงานคบสอคือภาพรวมของอำเภอนะคะให้ท่านรับทราบเป็นแผนยุทธศาสตร์ของโรงพยาบาลแล้วก็มีครั้งหนึ่งทางสสอเมืองกับเมืองกับตำบลอะไรเนาะกับห้วยทับทันเข้ามาขอดูงานนะคะให้นำเสนอเรื่องนี้นะคะในขณะที่ทำไปก็จะมีเคสใหม่เพิ่มขึ้นนะคะเมื่อเราประเมินตั้งแต่รอบแรกไปทำงานได้2-3 เดือนก็จะมีรายใหม่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยวันนั้นก็พากันไปประเมินรายใหม่นะคะมีคนไข้อยู่ในซอยนะคะแจ้งมานะคะโดยที่เราเข้าไปดูแลก็ไปประเมินใหม่แล้วก็มาจัดแผนดูแลมันก็จะเป็นรอบๆไปแบบนี้นะคะอันนี้เป็นการประเมินเพื่อมาวางแผนนะคะค่ะสำหรับกิจกรรมของห้วยเหนือเรานะคะที่ดิฉันเรียนที่เรียนได้เห็นก็จะมีประมาณนี้นะคะมีใครสงสัยไหมคะเป็นตาทำไหวไหมไหวอยู่หรอกเนาะ นะต้องไหวเพราะว่าอย่าคิดถึงความยุ่งยากเพราะว่าหนึ่งดิฉันคิดว่าอยู่ในพื้นที่เรามีทุนเดิมอยู่แล้วนะคะเรามีทุนเดิมอยู่แล้วคือเขามีพ่อแม่เขามีพี่น้องเขามีลูกหลานอยู่แล้วเพียงแต่เราไปแล้วเราไปหยิบยื่นในบางส่วนที่เขาหาแค่นั้นแล้วก็มาเชื่อมโยงกับคุณหมอเพราะว่าปัญหาแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะจะไม่เหมือนกันเราอย่าคิดยากมากนะบางคนจะบอกว่าจะได้หลังขี้เดียดก็อยากเห็นนั่นเห็นนี่ฉันเห็นก็ไหวหรอกอย่างสินะมันไม่ใช่แบบนั้นเป็นการไปเยี่ยมเป็นการให้กำลังใจบางอย่างเราก็ไม่ต้องไปลงมือทำบางอย่างแค่เราไปให้ความร่วมมือไปขอความช่วยเขาบ้างเป็นบางโอกาสที่เรามีแค่นั้นนะคะตารางเวรมันก็จะมีออกมาตามแล้วก็จะมีการบันทึกข้อมูลอีกซึ่งตัวหนึ่งซึ่งดิฉันจะมาให้ทุกท่านได้เรียนรู้เนาะไหวไหมคะรู้สึกหนักขึ้นทุกวันเลย เสื้อก็ลองไปแล้วจะพึ่งเก้าหัว นะคะนะค่ะนะอันนี้ก็เป็นแค่เป็นภาพให้เห็นนะคะที่อื่นเขาก็ทำได้เยอะแยะนะคะแต่ของเรานี่ก็แค่นำร่องนะคะก็คิดว่ามันคงไม่ยากเป็นการแบ่งปันนะคะคิดว่าเป็นการแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามีอยู่หยิบยื่นให้สังคมบ้างนะคะเราก็จะรู้สึกว่าเรามีคุณค่าแล้วเห็นเขาดีขึ้นเราดีใจนะคะเราไปดูคนไข้ที่เขาดูแย่ๆพอเราได้เข้าไปช่วยเหลือดูแลรู้สึกเขาดีขึ้นนี่มันก็เป็นคุณค่าอย่างหนึ่งนะคะ